หลายคนอาจจะเคยคุ้นหูกันมาบ้างแล้วกับคำว่า regen จากพวกรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าซึ่งมาจากคำว่า regenerative braking ซึ่งก็คือการนำพลังงานเชิงกลของแรงเฉื่อยรถมาปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าจากมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนรถทำหน้าที่เป็น generator ปั่นไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทำให้เป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าแทนที่จะใช้ผ้าเบรกในการหยุดรถครับเมื่อคุณขับรถไฟฟ้าหรือรถไฮบริดที่มีระบบ regenerative braking เวลาคุณยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะให้ feeling เหมือนกำลังแตะเบรกเบาๆและนำมาสู่การชาร์จแบตเตอรี่ที่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากแต่ถ้าคุณไม่ชอบระบบนี้ก็สามารถเข้าไปปิดได้ตามเมนูต่างๆของรถหรือปรับการ regen ได้ตามต้องการแต่ถ้าให้ยกตัวอย่าง Tesla Model 3 Long Range หลังจากตัวปี 2018 ขึ้นไปก็จะไม่สามารถปิด regen ได้ 100% เนื่องจากว่าถ้าไม่ปิดมันสามารถเพิ่มระยะทางที่วิ่งได้กว่า 30% คนขับถ้าไม่ชินกับ one pedal driving ในรถไฟฟ้าก็อาจจะหัวทิ่มได้และนอกจาก regenerative braking แล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนคงยังไม่คุ้นหูนักซึ่งนั่นก็คือ regenerative suspension หรือช่วงล่างแบบ regen นั่นเองและณเวลานี้หลายบริษัทรถยนต์ได้มีการศึกษาเกี่ยวกับมันและกำลังพัฒนากันอยู่แต่ไอเดียหลักนั้นต้องไปดูหลักการทำงานของโชครถกันก่อนครับว่าโดยปกติแล้วโชคจะทำงานคู่กับสปริงหน้าที่ของโชคนั้นคือการหยุดการเด้งของรถเมื่อเวลาช่วงล่างมีการยืดหรือยุบตัวหน้าที่หลักของมันคือเหมือนสิ่งที่คอยซัพพอร์ตแรงเฉื่อยของน้ำหนักรถเวลาวิ่งบนถนนหากโชคหมดสภาพก็จะทำให้การขับขี่นั้นไม่สบายเพราะรถจะเด้งไปมาทำให้ควบคุมอาการรถได้ไม่ดีส่วนพวกรถโหลดเตี้ยหรือใส่โชคแต่งที่แข็งเกินไปก็จะทำให้ช่วงล่างให้ตัวไม่ทันในกรณีถนนที่ไม่เรียบซึ่งก็ส่งผลเสียกับการขับขี่เช่นกันและโชคของรถส่วนใหญ่ข้างในก็จะเป็นห้องแก๊สหรือน้ำมันถ้าอย่างน้ำมันก็จะมีแกนกระบอกโชคและตัวแผ่นชิมวาล์วที่ยึดติดกับแกนโชคให้น้ำมันไหลผ่านตามรูชิมทำหน้าที่การชะลอการไหลของน้ำมันเพื่อส่งผลให้โชคมีความหนืดและทำให้หยุดการเด้งของรถนั่นเองครับแต่จะดีกว่าไหมหากโชคสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่ต่างจากการ regen brake สิ่งนี้จะทำให้การขับรถลู่หลุมไม่ทรมานใจอีกต่อไปครับโดยบริษัท Geek Performance จากสหรัฐอเมริกาได้มีการนำไอเดียนี้มาโชว์อย่างเป็นทางการโดยเป็นการสร้างต้นแบบแขนกลที่เมื่อมีการขึ้นหรือลงจะทำให้ตัวเจเนเรเตอร์ปั่นไฟหมุนไปในทิศทางเดียวกันและผลิตออกมาเป็นกระแสไฟฟ้าในที่สุดครับโดยตัวต้นแบบแรกนั้นนำไปติดอยู่ท้ายรถ Can-Am Maverick ที่แปลงเป็นไฟฟ้าล้วน Can-Am เป็นรถบักกี้ออฟโรดสมรรถนะสูงโดยในส่วนของอาร์มปิดล็อกท้ายจะยึดเข้ากับลูกหมากและมาจนถึงตัวแขนกลนี้ไอเดียคือเมื่อช่วงล่างมีการยืดหรือยุบจะทำให้ตัวแขนกลขยับตามซึ่งเปลี่ยนแรงนั้นเป็นพลังงานแทนที่จะเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์โดยจุดขายหลักคือมุ่งเน้นไปทางรถ ATV รถกระบะรถบรรทุกส่งของและจำพวก10ล้อราคาเริ่มต้นยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่โดยคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ $2,500 ต่อยูนิตหรือประมาณ 84,000 บาทโดย Geek Performance เองก็ได้มีการเอาผลงานเปิดตัวโชว์ในงาน SEMA Show ปี 2022แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เห็นการผลิตออกมาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการและถ้าไปดูใน Instagram ของ Geek Performance ก็จะเห็น Roadkill 500ที่หน้าตาเป็นเหมือนลูกตุ้มขนาดใหญ่และการทำงานคล้ายๆกันคือเมื่อมีการขยับขึ้นลงของช่วงล่างก็จะทำให้ตัว Generator หมุนและเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยในเคสนี้ติดตั้งอยู่ท้ายรถบรรทุกสินค้าแต่นอกจากทั้ง2 อย่างนี้ที่ว่ามาก็ยังไม่มีการอัปเดตจาก Geek Performance ในคาดการณ์ว่าคงกำลังพัฒนาต่อยอดกันต่อไปและนี่ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าบนโลกนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถพัฒนาได้โดยบางอย่างอาจจะอยู่ใกล้ตัวจนเราแทบคิดไม่ถึงการคิดนอกกรอบจึงสำคัญมากในการพัฒนาโลกที่สะอาดขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ